ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาปากโพงมหาโจรในแบบภิกขุพวกที่หนึ่งนี่พระองค์บอกว่าเขาจะคิดว่าเมื่อไรหนอเราจะเป็นผู้มีบริวาร100หรือ1,000แวดล้อมเราเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวงดังนั้นความคิดพระเจ้าเอาความคิดของมหาโจรกับความคิดของภิกขุที่เป็นลักษณะแบบมหาโจรเนี่ยนะดังนั้นความคิดมหาโจรจะบอกว่าเมื่อไรเราจะเป็นผู้มีบริวาร100หรือ1,000แวดล้อมเราแล้วก็เที่ยวไปในหมู่บ้านนิคมเมืองหลวงจักฆ่าเองใช้ให้บริวารฆ่าจักตัดเองใช้ให้บริวารตัดจักเผาเองใช้ให้บริวารเผาต่อมามหาโจรคนนี้ก็มีบริวารเยอะอย่างนี้จริงๆแล้วก็เที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมเมืองหลวงทำการฆ่าเองให้บริวารฆ่าตัดเองให้บริวารตัดเผาเองให้บริวารเผาพระเจ้าบอกข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายความคิดของภิกขุนะบางรูปในกรณีนี้นะภิกขุที่ชั่วนะคิดว่าเมื่อไรหนอเราจะมีบริวาร100หรือ1,000แวดล้อมเราเที่ยวจาริกไปในย่านหมู่บ้านนิคมเมืองหลวงเป็นที่สักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมของพวกฆรหัสถ์และบรรพชิตเป็นผู้ร่ำรวยด้วยลาภและจีวรบิณฑบาตเสนาสนะขิลานปัจจัยเภสัชบริขารครั้นต่อมาภิกขุแบบนั้นเนี่ยก็ได้มีบริวาร100หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวจาริกไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวงเป็นผู้ร่ำรวยด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะขิลานปัจจัยเภสัชบริขารเหมือนกันนี่เป็นมหาโจรพวกที่หนึ่งซึ่งหาได้ในโลกพวกที่สองภิกขุลามกบางรูปในกรณีนี้ลามกเนี่ยเป็นคำศัพท์แต่ก่อนแปลว่าชั่วนะชั่วช้าภิกขุที่ชั่วเนี่ยบางรูปในกรณีนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วยกตนว่ารู้เองนะภิกขุทั้งหลายภิกขุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สองซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลกศึกษาคำของพระเจ้าแต่บอกว่าตัวเขาเนี่ยรู้สิ่งนี้มาเองไม่ให้เครดิตพระพุทธเจ้าเห็นนะแล้วแถมยังไม่ให้แล้วยังยกว่าเป็นเครดิตของตัวเองอีกนะนี่เป็นมหาโจรนะประเภทที่สองประเภทที่สามภิกขุทั้งหลายพวกอื่นยังมีอีกภิกขุชั่วบางรูปในกรณีนี้ย่อมตามกำจัดพรหมจารีผู้ประพฤติพรหมจรรย์ได้บริสุทธิ์ด้วยสิ่งอันไม่ใช่เรื่องของพรหมจรรย์อันปราศจากมูลความจริงนะกำจัดเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ในเรื่องที่ปราศจากมูลความจริงนะใส่ร้ายป้ายสีกันนะภิกขุเหล่านี้ก็มีอยู่ในโลกจัดเป็นมหาโจรพวกที่สามมีอยู่ในโลกหาได้ในโลกอย่างภิกขุคณะนี้ทำอย่างนี้แต่ภิกขุกลุ่มหนึ่งก็บอกคณะนี้ทำอย่างนี้ก็ให้ร้ายกันทำลายกันอย่างนี้สี่ภิกขุพวกอื่นอีกภิกขุลามกบางรูปในกรณีนี้ย่อมสงเคราะห์และพูดจาเกลี้ยกล่อมคฤหัสถ์ด้วยครุพันธ์ครุบริขารนั้นเป็นของสงฆ์คือของปลูกสร้างในอารามพื้นที่อารามวิหารพื้นที่วิหารนั้นท่านก็มีลักษณะที่ชี้ชัดลงไปที่ท่านตรัสมาเนี่ยเตียงต่างฟูกหม้อโลหะอ่างโลหะกระตังแล้วเป็นของหลักๆใหญ่ๆส่วนของเบาๆถ้าสังเกตดูจะเป็นเช่นไม้ไผ่หญ้าสำหรับมุงหญ้าปล้องหญ้าดินเหนียวสิ่งของที่ทำด้วย
ใบไม้และดินพวกนี้สร้างกุฏิได้นะนี่ก็เป็นวัสดุที่จะมีในวินัยเพิ่มอีกว่าไม่ให้แจกจ่ายนะเหมือนเราจะแจกจ่ายพื้นที่ในอารามหรืออะไรอย่างเงี้ยพระเจ้าก็จะไม่ให้พวกสุดท้ายจัดเป็นมหาโจรชั้นเลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมรโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ประเภทที่5นี้เลิศที่สุดเลยเลิศที่สุดคือเลวที่สุดนะโยมคิดว่าคือพวกที่ทำอะไรที่บอกมา4พวกนี้ยังไม่เลิศเท่าพวกนี้นะนี่เป็นโจรที่เลิศกว่าฮะอะไรนะแยกหมู่สงฆ์เหรอทำสงฆ์ให้แตกแยกเหรอไม่ใช่อันนั้นเป็นอนันตริยกรรมเป็นกรรมหนักที่แก้ไม่ได้นะแต่อันนี้เป็นอะไรอวดคุณวิเศษไม่มีในตนนะภิกขุลามกกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีจริงไม่เป็นจริงข้อนั้นเพราะเหตุใดภิกขุทั้งหลายเพราะว่าเธอบริโภคก้อนข้าวของชาวเมืองด้วยอาการอันเป็นขโมยภิกขุใดแสดง แสดงตัวเองซึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่งให้คนเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปการบริโภคปัจจัยด้วยอาการแห่งขโมยของเธอนั้นเป็นเช่นเดียวกับนายพรานผู้ล่อลวงดักสัตว์กินฉะนั้นบุคคลพวกนี้นี่พระผู้มีพระภาคบอกต้องไปเกิดในนรกเพราะเป็นการทำกรรมอันหยาบช้าเขากินก้อนเหล็กแดงซึ่งเปรียบด้วยเปลวไฟอันร้อนจัดยังจะดีกว่านะอุตริก็ปาราชิกด้วยอยู่แล้วนะเพราะไม่มีจริงถ้ามีจริงไม่เป็นไรถ้ามีจริงก็อยู่ที่ว่าพูดกับใครพูดกับนักบวชไม่เป็นไรพูดกับอนุปสัมบันเป็นปาจิตตีอาบัติปาจิตตีก็ปรงได้ด้วยวาจาเนี่ยเห็นไหมการวางน้ำหนักความผิดเนี่ยนะภิกขุเหล่าใดเป็นคนหลอกลวงกระด้างพูดพร่ำยกตัวจองหองฟุ้งเฟอ้อใจฟุ้งเฟอ้อภิกขุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเราเธอออกไปนอกจากธรรมวินัยนี้แล้วย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้เลยการที่ภิกขุทำการชักชวนมหาชนในกายกรรมที่ผิดที่ผิดแนวทางแห่งการทำที่สุดของทุกในพระศาสนาคือในธรรมวินัยของพระองค์ชักชวนมหาชนในวจีกรรมอันผิดแนวทางทำการชักชวนมหาชนในการบำเพ็ญทางจิตที่ผิดแนวทางนะคนพวกนี้พระองค์บอกว่าชื่อว่าทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดสุขทำไปเพื่อความฉิบหายของมหาชนไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นความเกื้อกูลเป็นไปเพื่อความทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอกจากตนเองยังไปอบายแล้วเนี่ยยังพาคนอื่นไปอบายด้วยนะภิกขุทั้งหลายในทิศใดพวกภิกขุเกิดการแข่งแย่งทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่ทิศนั้นแม้แต่เพียงนึกถึงก็ไม่เป็นทิศที่ผาสุกแก่เราเสียแล้วไม่ต้องกล่าวถึงการไปในที่นั้นในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่าเป็นเพราะภิกขุเหล่านั้นได้ละธรรม3อย่างเสียแล้วและพากันมาถือกระทำให้มากซึ่งทำ3อย่างธรรมะ3อย่างอะไรบ้างเล่าที่เธอละทิ้งเสีย 1. ความตรึกในการหลีกออกจากกามเขาทิ้งละเขาไม่เอาแสดงว่าก็พัวพันเมาหมกอยู่ในกาม 2. ความตรึกในการทำความไม่มุ่งร้าย
3. ความตรึกในการไม่ทำคนอื่นให้ลำบากทำ3อย่างเหล่านี้แลที่พวกภิกขุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้วนะการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนถ้าเราละทิ้งเมื่อไหร่เรียบร้อยแล้วภิกขุนั้นกลับไปสมาทานได้มากซึ่งอะไรซึ่งทำ3อย่างคือตรึกในทางกามตรึกในทางมุ่งร้ายตรึกในทางทำผู้อื่นให้ลำบากทิศนั้นก็จะเป็นทิศที่ไม่ผาสุกแก่พระศาสดาเลยมันจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของโสดาบันที่จะละนะการทะเลาะวิวาทการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากได้นะอยู่ในทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะนะบรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตามยังละตะปูตรึงใจ5ตัวไม่ได้คืนวันของบรรพชิตรูปนั้นย่อมผ่านไปโดยหวังแต่ความเสื่อมในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียวหาความเจริญไม่ได้ตะปูตรึงใจ5ตัวคืออะไร 1. ยังเคลือบแคลงในพระพุทธเจ้า 2. ยังเคลือบแคลงสงสัยในพระธรรม 3. ยังเคลือบแคลงสงสัยในพระสงฆ์ 4. ยังเคลือบแคลงสงสัยในสิกขานะ5. อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกขุเป็นผู้ครุ่นโกรธในเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันไม่ชอบใจมีจิตอันโทสะกระทบกระทั่งแล้วจนเกิดเป็นเครื่องตรึงใจภิกขุใดเป็นดังกล่าวนี้จิตของภิกขุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเผากิเลสเพียรประกอบเนืองๆเพียรตั้งหลักติดต่อเนื่องกันจิตของผู้ใดไม่น้อมไปตามที่กล่าวนี้นั่นแหละเป็นตะปูตรึงใจตัวที่5ที่เธอนั้นยังละไม่ได้นั้นถ้าเราวันๆเรามีแต่ความโกรธแค้นเคืองเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันเจริญยากนะคือมันไม่ทิ้งอกุศลไงมันเลี้ยงอกุศลไว้ใช่ไหมนั่นนะเจริญเฉพาะภิกขุกาลวาสไม่เกี่ยวไม่มีสิกขาบทข้อนี้ของคฤหัสถ์อยากจะทำก็ทำตามสะดวกคฤหัสถ์ก็ขี้โม้กันอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมใช่ไม่ไปคุ้มหรอกนะปวดหัวตายเลยอันนี้คุมเฉพาะภิกขุในธรรมวินัยนะจะต้องมาตรฐานสูงกว่าหน่อยใช่ไหมโกหกเรื่องอะไรก็ได้ทุกเรื่องนะถูกปรับอาบัติอะไรสัมปจานนึกมุสาวาทเนี่ยปาจิตตีนะแต่ถ้าโกหกเรื่องคุณวิเศษไม่มีในตนเอาปาราชิกไปเลยนะนั้นพูดหลุดปากพร่อยๆไม่ได้ในเรื่องประเด็นนี้เห็นนะมันก็ต้องฝึกคุมวาจาวัดสอบยังไงมีไม่มีในตนเจ้าตัวรู้ก็วัดสอบไม่ได้คนอื่นวัดสอบยากก็ต้องตามที่พระเจ้าตรัสไว้ในสิกขาบทไงบุคคลนั้นเนี่ยได้บอกหรือเปล่าว่าข้าพเจ้าไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวเห็นอย่างเงี้ยว่าคนเนี้ยว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้นะทั้งที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้อย่างนี้ไม่เห็นอย่างนี้ในเรื่องของคุณวิเศษนะเจ้าตัวก็ต้องรู้อยู่แล้วเว้นแต่สำคัญผิดพระเจ้าบอกว่าอย่างอันหนึ่งภิกขุใดกล่าวอุตริมนุสธรรมอันเป็นความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถน้อมเข้าในตนว่าต้องมีการน้อมเข้าในตนว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้นะนั้นต้องน้อมธรรมเนี่ยเข้ามาในตนว่าอันเนี้ยฉันเนี่ยมีในตนและฉันรู้อย่างนี้ฉันเห็นอย่างนี้นะใ
ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามภิกขุนั้นเนี่ยก็เป็นอันต้องอาบัติแล้วมุ่งความหมดจดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นไอ้ที่พูดไปเนี่ยได้พูดพร่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆมาแก้ตัวทีหลังก็ไม่พ้นเว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุถ้าตัวเขาเนี่ยสำคัญผิดว่าได้บรรลุอย่างนั้นจริงๆไม่เป็นไรถ้าเขาเชื่อว่าเขามีคุณวิเศษอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็อวดอ้างไปสำคัญผิดจริงไม่ได้แกล้งกล่าวเท็จเข้าใจว่าตัวเองได้อย่างนั้นจริงๆไม่เป็นนะเห็นนะแต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นตัวนี้ต้องยกพยัญชนะในข้อปาราชิกมาตรวจสอบเลยต้องบอกเลยว่ามีการน้อมเข้ามาในตนไหมด้วยการพูดว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ไหมอย่างนี้ถ้าไม่ตรงอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นง่ายๆคนไม่รู้เรื่องก็โจทย์กันไปมั่วไงพระเจ้าจึงบอกว่าคนจะโจทย์คนอื่นเนี่ยทรงจำปาฏิโมกข์ได้หรือยังคือคนจะไปชี้ว่าคนอื่นผิดกฎหมายนะแล้วคุณรู้กฎหมายยังจะไปบอกว่าคนอื่นผิดรู้หรือยังว่าผิดยังไงเขาผิดข้ออะไรประเด็นอะไรใช่ไหมดังนั้นคนที่ทรงจำปาฏิโมกข์ไม่ได้คล่องปากขึ้นใจไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพระเจ้าบอกไม่มีคุณสมบัติในการโจทย์คนอื่นไม่ได้หลักการตรงนี้ก็ต้องเป็นหลักการในศาลด้วยใช่ไหมไม่งั้นศาลก็จะต้องนั่งฟังคนโกหกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเพราะนั้นถ้าไม่มีความน่าเชื่อถือนี่มันพูดอะไรก็หมดละต้องตัดตั้งแต่ต้นต่อไม่งั้นก็เสียเวลายาวไปเลยเขาก็หยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาสร้างเรื่องสร้างหลักฐานขึ้นมานิดโปะนี่ไปหน่อยอะไรขยำกันเอาเป็นเรื่องไปละแล้วก็กล่าวโจทย์กันโจทย์ไปแต่สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมคนที่ทำคนที่ไม่โต้ตอบเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนการซัดฝุ่นขึ้นทวนลมโปรยฝุ่นเนี่ยขึ้นทวนลมก็จะซัดฝุ่นใส่หน้าเขาเองผลของกรรมก็จะตอบสนองผลของกรรมอะไรบ้างพระเจ้าก็บัญญัติไว้ด้วยนะจะเกิดโรคร้ายบ้างวิบากกรรมพวกนี้ก็จะค่อยๆได้ไปทีละเล็กทีละน้อยมีใครมีคำถามเพิ่มเติมบ้างเนี่ยจะได้ไปพักกันนะเสียงไม่ออกพูดเลยก็ได้ไม่เป็นไรว่าไงคณะที่มาจากลาวคณะจากลาวว่ายังไงโดยน้อมนมัสการคณะพระอาจารย์เพราะคณะที่มาทั้งวัดแล้ววันนี้มีอยู่12 คนกันนะเพื่อที่จะเตรียมไปเข้าคอร์สอยู่ที่บ้านเมตตาในวันจันทร์ที่จะมาถึงแล้วคณะถือโอกาสนี้มาก่อนเพื่อจะได้มาฟังธรรมะจากพระอาจารย์เช้าวันอาทิตย์เมื่ออื่นแหลงก็คือเมื่อตอนเย็นก็จะเข้าไปที่บ้านเมตตานอกจากพวกคณะ12 คนแล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งรวมทั้งหมดจะเป็นประมาณเกือบ50 กันนะ48 คนจะมาเครื่องเมื่ออื่นนี้20 กว่าคนก็จะมาทางรถไฟอีกมาทางรถประจำทางอีกนะจะมารวมตัวกันเมื่ออื่นก็มีกลุ่มหนึ่งที่ซ่าสุดก็คือวันจันทร์ตอนเช้าเลยจะมาเทิงให้เข้าทันเข้าบ้านเมตตาปฏิบัติร่วมกันโดยความเมตตาเอื้อเฟื้อจาก
เจ้าของสถานที่ฮูแต่ซื้อลิ้นเพิ่นคนจุ่มเลยแล้วก็ว่าแม่นพระอาจารย์จะพร้อมในคณะสงฆ์วัดนานี่จะให้ความเมตตาไปบอกธรรมะให้ทีนี้ทางเจ้าภาพมันก็มีศรัทธาจัดให้เฉพาะพี่น้องที่มาจากลาวพวกเรารวบรวมได้48คนกันนะใน48คนก็มีทางคนใหม่จำนวนหนึ่งแล้วก็มีคนที่ได้ศึกษาผ่านมาแล้วจำนวนหนึ่งแล้วก็กำลังเฮ็ดหน้าที่บอกต่อในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจสามารถบอกต่อได้เฮ็ดหน้าที่ของเราทุกๆคนฉะนั้นมาครั้งนี้ก็มีความดีใจที่สุดนะจริงๆแล้วจำนวนคนท่านเกินที่ให้ไปแต่พอใกล้ๆจะมาก็มีเหตุที่มาบ่ได้นะบางคนก็บ้านน้ำกำลังจะท่วม ก็จำเป็นได้งดไว้ประมาณ40 กว่าคนวันนี้พวกเขาน้อยอย่างวัฒนมีย่างท่ามแต่คนไหนพวกเขาน้อยส่วนไล่นะถ้าฟังพระอาจารย์ตอบให้คนอื่นก็เอาบ่ฟังเอาบ่ทานละค่ะนะชื่อจำก็ยังบ่ทานละค่ะนะเป็นสิ่งที่พวกเขาน้อยถึงว่าบ่ได้มาวัดก็ได้ฟังทุกวันฟังทุกวันก็ต่างคนต่างปฏิบัติถ้ามีโอกาสก็รวมตัวกันแล้วก็เรียนกับรายงานพระอาจารย์สาธุได้อนุโมทนากันเนาะอยู่กันไกลแสนไกลก็อุตส่าห์เดินทางกันมาตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรมะกันเนาะก็เพื่อความพ้นทุกข์นั่นแหละเพื่อการหลุดพ้นเพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบันแล้วก็คณะทางศึกษาเหียนหูแล้วก็ปฏิบัติเรื่องนั้นก็บ่ลืมที่จะบอกต่อกันนะหูแค่ได้ก็บอกแค่นั้นให้แก่คนที่ยังบ่ฮู้เท่าเฮาเพื่อให้ข้าเจ้าก็ฮู้ทางที่จะเฮ็ดให้ทุกข์นั้นน้อยลงคือกับพวกเฮาที่ได้รับอานิสงส์อันนั้นแล้วเลยดีแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติกันนะการตั้งใจปฏิบัติก็คือทำในใจเลยนะนึกถึงลมหายใจนึกถึงกายเราเรื่อยๆเดินรู้ว่าเดินนะทำอะไรก็ตามมีความรู้ตัวอยู่ตลอดนะหรือรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะเนี่ยแล้วก็ความคิดอกุศลเกิดขึ้นก็รีบพยายามทิ้งให้คิดให้เหมือนว่าไฟกำลังไหม้ลุกโผล่เสื้อผ้าเรารีบทิ้งให้ไวฝึกละนันทิให้ไวทำได้ทุกอิริยาบถเดินยืนนั่งนอนทำได้หมดนั่นนะโดยทำได้ทุกสถานที่ค่ะนะใช่ทำได้ทุกอิริยาบถใช่ต้องได้ญาติเอาจากสั้นค่ะนะเก็บเล็กเก็บน้อยเอาค่ะนะใช่เลยระหว่างที่เราใช้อิริยาบถทั่วๆไปเนี่ยเราก็ทำพอเรามาเดินจงกรมก็ทำเหมือนเดิมพอมานั่งสมาธิก็ทำเหมือนเดิมเห็นไหมเราจะรู้สึกเลยว่าไม่ว่าจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมจะใช้อิริยาบถทั่วไปเนี่ยการภาวนามันจะเริ่มเชื่อมกันละเชื่อมตลอดทั้งวันนะก็จะเริ่มไม่เห็นความแตกต่างกันละนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะภาวนายังไงเราจะทำใจยังไงนะคอยละความเพลินตั้งจิตอยู่ในกายละความเพลินตั้งจิตอยู่ในกายอยู่เรื่อยๆซึ่งทำได้ตลอดเวลาเจริญสัมมาสังกัปปะเห็นการเกิดดับมีสัมมาทิฏฐิทำแค่นี้มันไม่มีรูปแบบอะไรวุ่นวายมากมายเรื่องง่ายๆนะพระพุทธเจ้าสอนตรงสอนง่ายพอเราเข้าใจก็อยู่ที่ความเพียรเราละว่าเรามีความเพียรที่จะทำติดต่อเนื่องกันหรือเปล่าสม่ำเสมอไหมนะนั้นถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยผลก็จะเกิดมากขึ้นการละนันทิก็จะละได้เร็วขึ้นไวขึ้นภพชาติก็สั้นลงน้อยลงไปมันนึกตรงนี้ได้อย่างอันนี้กามเลวอันนี้ถือว่าเป็นธาตุอันซามในธาตุอันซามเนี่ยแบ่งเป็นกามเลวแล้วก็กามปานกลางมัชฌิมากามาแล้วก็ปณีตากามากามปราณีตสมมุตินี่เป็นกามเลว
อันนี้เป็นกามปานกลางกามเลวกามปานกลางแล้วก็กามปราณีตเมล็ดพืชคือจิตมโนวิญญาณเนี่ยนะมันจะปลิวตกลงไปในไหนสกทาคามีจะปลิวตกลงไปในกามเลวได้ไหมน่าจะไม่ได้ละเพราะว่าในท่าชั้นสามเนี่ยถูกแบ่งเป็น5 คติ5 คติเนี่ย3 คติล่างสุดเนี่ยสกทาคามีไปไม่ได้ใช่ไหมนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยถูกต้องไหมดังนั้นในกามเลวเนี่ยไปไม่ได้ละกำลังตีกรอบเข้ามานะว่าสกทาคามีจะไปที่ไหนก็จะเหลือกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์ถ้าขึ้นมาปุ๊บนี่เป็นรูปภพขึ้นมานี่เป็นรูปภพหรือถ้าขึ้นมานี่เป็นรูปภพเป็นสมาธิต้องปริปูลกาลีเปลี่ยนธาตุแล้วนะตรงนี้เป็นมัชฌิมายาธาตุยาแล้วแต่ก้อนนี้ยังเป็นก้อนหินายาธาตุยานะอันนี้เป็นมัชฌิมายาธาตุยาในธาตุอันซามถูกแบ่งเป็นกามเลวกามปานกลางกามปานีตวิญญาณังปฏิทิตังที่ไหนวิญญาณังจะปฏิทิตังที่นี่คนนั้นต้องได้อะไรฌาน1 2 3 4ใช่ไหมไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละวิญญาณมันถึงจะเจริญงอกงามในผืนนาพรหมกายิกาอาภัสระนั้นได้เป็นอัตภาพใหม่ต่อไปใช่ไหมถ้าเสื่อมเมื่อกระทำกาละก็แสดงวิญญาณให้มันดับจากตรงนั้นไปแล้วมันไปตั้งที่ใหม่ที่ใดตั้งอัตภาพก็จะยังสัตว์ให้ได้ตามอารมณ์นั้นถูกต้องมาดังนั้นการไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเนี่ยต้องแน่นอนใช่ไหมเวลากายแตกทำลายดังนั้นรูปภพอรูปภพเนี่ยไปไม่ได้ละ3 คติข้างล่างนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยไปไม่ได้ละเหลือกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์กามของมนุษย์โสดาบันสกทาคาละสังโยชน์ได้เท่ากัน3 ข้อแรกสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลวัตตปรามาสในความเท่ากันเนี่ยก็จะมีอินทรีย์ที่ต่างกันอีกอย่างโสดาบันเนี่ยเอกพีชีโกลังโกละสักตะขตุปรมังเนี่ยพวกเนี้ยต่างกันเพราะอะไรเพราะอินทรีย์ที่ต่างกันนะสัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลีก็ย่อนลงไปอีกใช่ไหมกับโสตาปฏิผลนั้นโสตาปฏิผลก็อินทรีย์แก่กล้าเต็มที่ในความเป็นโสดาบันถ้าอินทรีย์อ่อนลงมาก็เป็นนะผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปฏิผลลงมาเป็นสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีธรรมานุสาลีสัทธานุสาลีเนี่ยก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิในศรัทธากับธรรมาก็แก่กว่าศรัทธานุสาลีนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเครื่องวัดอินทรีย์หมดนะอันนี้ภายใต้หลักการนี้สกทาคามีต้องมีอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันเอกพีชีไหมต้องแก่กล้ากว่าโสดาบันและต้องเป็นโสดาบันอะไรด้วยเอกพีชีด้วยเพราะเอกพีชีก็คือยังเป็นโสดาบันใช่ไหมสกทาคามีอินทรีย์ต้องแก่กล้ากว่าโสดาบันเอกพีชีต้องฟันธงตรงนี้ไปเลยถูกต้องไหมโสดาบันเอกพีชีวิญญาณังจะปฏิทิตังในยังมาในกามของมนุษย์อยู่ถูกต้องไหมเขาจึงเป็นมนุษย์สกังพวังยังเหลือพวกมนุษย์อีกคราวเดียวใช่ไหมดังนั้นวิญญาณังเขาต้องปฏิทิตังที่นี่แล้วเจริญงอกงามที่นี่ภายใต้สังโยชน์ที่ละได้เท่ากันสกทาคามีความได้เปรียบโสดาบันที่เก่งที่สุดคือเอกพีชีคืออะไรกามราคะหรือกามฉันทะสังโยชน์ตัวที่4นะสังโยชน์ตัวที่4ที่5กำลังถูกทำลาย
สังโยชน์ตัวที่4ที่5เนี่ยพอ5สังโยชน์เบื้องต่ำนะสังโยชน์เบื้องต่ำโอรัมภาคิยสังโยชน์มี5ก้อน3ทำลายไปแล้วมีก้อน3กับก้อน2นะถ้าใครแตะอีก2ก้อนที่เหลือได้หน่อยหนึ่งเนี่ยชื่อว่าเป็นกลุ่ม5จริงไหมกลุ่ม3ได้แล้วแต่พอจากกลุ่ม3เนี่ยมาแตะ4หรือ5นะซึ่งต้องแตะ4ก่อนคือกามโยคะวิสังยุตโตก่อนพอแตะ4ปุ๊บเนี่ยเรียกเป็นกลุ่ม5แล้วก็คือพวกบุคคล4จำพวกที่มีอยู่ในโลกที่พระเจ้าตรัสพวกที่1บุคคลแรกคือสกทาคามีไม่เอาโสดาบันเพราะพวกนี้โอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปปหินานิโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานินะคือเบื้องต่ำสังโยชน์ยังทำลายไม่สิ้นท่านพูดก้อน5ยังทำลายไม่สิ้นได้ทำลายแล้วแต่ยังทำลายไม่สิ้นเพราะเขาเป็นสกทาคามี3เขาต้องเกลี้ยงไปแล้วแล้วเขาต้องเก่งกว่าโสดาบันที่เก่งที่สุดคือเขาจะมาแตะข้อ4เขาจะทำลายข้อ4โสดาบันที่เก่งที่สุดก็ยังจัดเป็นพวกที่ลอยตัวอยู่ในน้ำทรงตัวอยู่ได้แล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นแจ้งรู้แล้วว่าตรงไหนฝั่งแต่ยังไม่ว่ายเข้าบุคคลผู้ที่ว่ายเข้าหาฝั่งเริ่มสตาร์ทว่ายเข้าหาฝั่งคือสกทาคามีระยะทางจากที่เขาลอยตัวอยู่กับฝั่งเริ่มลดลงห่วงน้ำเริ่มลดลงในเมื่อเก่งที่สุดของโสดาบันวิญญาณังจะมาปฏิทิตังในมนุษย์นะดังนั้นสกทาคามีเป็นผู้ที่ยังละกามไม่ได้นะแต่ต้องเก่งกว่าโสดาบันที่เก่งที่สุดกามที่เหลือควรจะเป็นอะไรก็กามที่เหลือน่าจะเป็นกามอันเป็นทิพย์คือผืนนี้มันต้องมาปฏิทิตังวิญญาณนางต้องปฏิทิตังตรงนี้เพราะเก่งที่สุดคือมนุษย์สกังพวังเนี่ยมนุษย์คราวเดียวเนี่ยคือโสดาบันเอกพีชีเนี่ยจาก7มา2 3มาเหลือ1มันกำลังจะหนีจากภพมนุษย์มาเรื่อยๆถูกต้องไหมดังนั้นสกทาคามีเนี่ยมันควรกลับเข้าไปในกรรมของมนุษย์ไหมไม่น่าใช่ไหมไม่งั้นเนี่ยเขาจะชื่อว่าเก่งกว่าโสดาบันที่เก่งที่สุดได้ยังไงจริงไหมและตรงนี้ไม่ใช่เป็นกำลังสมาธิเป็นกำลังการละสังโยชน์ละแล้วไม่กลับไปแล้วกลับไม่ได้นะละแล้วละเลยโสดาบันยังเคลียร์ตั้งแต่7คราว2ถึง3มาเหลือ1ยังลดลงเรื่อยๆหนีมนุษย์ออกมาเรื่อยๆใช่ไหมหนีมนุษย์มาเรื่อยๆแต่หนีมนุษย์มาเรื่อยๆสกทาคามีก็หนีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะแต่ยังจัดอยู่ในก้อนกามคือแสดงว่ายังอยู่ในก้อนนี้คือกามธาตุนะยังอยู่ในธาตุอันซามยังอยู่ในก้อนนี้ยังออกจากก้อนนี้ไม่ได้โยมแยกดีๆนะนี่คือก้อนใหญ่นะคือกามธาตุนะในกามธาตุเนี่ยมีกามชั้นเลวกามปานกลางกามปราณีตนะโอเคสกทาคามียังออกจากก้อนใหญ่นี้ไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าออกจากก้อนใหญ่ไม่ได้แล้วจะมาก้อนนี้นะจริงไหมก้อนนี้หมดสิทธิ์แล้วนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหมดสิทธิ์แน่นอนนะด้วยคุณสมบัติที่พระเจ้าตรัสชัดเจนแล้วอย่างน้อยเขาต้องได้เท่ากับโสดาบันที่เก่งที่สุดสมมติว่า
สมมุติว่าเขายังไม่เก่งกว่านะ อย่างน้อยเขาต้องเท่ากัน แต่เพราะเขาเก่งกว่า เพราะเขาคือสกทาคามี และอินทรีย์เขาก็แก่กว่าโสดาบันเอกพีชีเขาควรจะกลับมากามของมนุษย์ไหมนี่ต้องให้ชัดๆอย่างนี้นะและอะไรที่เหลือกามมันเป็นทิพย์ซีกนี้ เพราะอันนี้ยังอยู่ในก้อนกามทั้งหมดถูกต้องไหมยังอยู่ในกามธาตุคุณสมบัติที่เขายังไม่พ้นจากกามธาตุก็ยังถูกต้องอยู่ใช่ไหมนี่คุณสมบัตินั้นก็ยังต้องถูกต้องอยู่แต่คุณสมบัติที่เขาต้องเก่งกว่าโสดาบันที่เก่งที่สุดก็ต้องมีด้วยคือเอพีชีใช่ไหมดังนั้นหนึ่งคราวที่เขาจะมาเสวยเขาควรจะเสวยซ้ำกับเอกพีชีไหมถ้าเสวยซ้ำมันก็ไม่ได้เก่งกว่ากันสิใช่ไหมดังนั้นเศษที่เหลือคือตรงนี้จริงไหมปณีตากามมาคือกามปราณีตใช่ไหมกามปราณีตหรือกามมันเป็นทิพย์ก็คือเศษที่เหลืออันเดียวที่มันจะเข้ามาแตะเกณฑ์นี้คือปริปูลกาลีคือไม่มีกามแผ่นนี้คือไม่มีกามแผ่นนี้คือไม่มีกามคือมัชฌิมายธาตุยาอันนี้ไม่มีกามคุณจะไม่มีด้วยกำลังของสมาธิหรือคุณจะไม่มีด้วยกำลังของสังโยชน์คุณก็ต้องไม่มีใช่ไหมเข้าสมาธิได้ไม่มีด้วยกำลังสมาธิก็ถือว่าคุณไม่มีเพราะคุณดับกามธาตุกามสัญญาได้เหตุปัจจัยของกามสังกัปปะมีได้ไหมไม่ได้เพราะมันโบทำมันเป็นเหตุน่ะทำที่เกิดมาแต่เหตุมันจะโผล่มายังไงใช่ไหมดังนั้นสังกัปปะในกามมีไม่ได้เพราะมันขาดกามสัญญาเพราะกามสัญญาย่อมดับไปในปฐมฌานหนึ่งในคุณสมบัติของปฐมฌานคือกามสัญญาดับเห็นนะนั้นเมื่อกามสัญญาดับเนี่ยกามธาตุดับไหมดับมันต้องดับด้วยนะกามธาตุคือส่วนของกามคุณ5นะต้องเข้าใจด้วยนะเพราะนี่คือพูดเรื่องของกามคือรสอร่อยของธาตุนั้นดังนั้นในวิญญาณังจะปฏิทิตังในตรงนี้ของสกทาคามีก็ไม่ได้ยังไงสกทาคามีต้องมาอยู่ก้อนนี้แต่ก้อนเนี้ยเลเวลไหน3ระดับนี้ใช่ไหมสิ่งที่จะเป็นได้ก็คือเหลืออันนี้อันเดียวใช่ไหมตีกรอบมาสิ3เนี่ยเดรัจฉานแน่ใช่ไหมนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยตีไปเลยเพราะในพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาอันนั้นก็แบ่งเป็นกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์2อันนี้ก็ใช้เหมือนกันเลยคือมัชฌิมานะมัชฌิมากามากับปณิตากามาซึ่งการแบ่ง3อันเนี้ยมันจะต้องมาอยู่ในตรงนี้นะแล้วก็จะต้องมีเศษที่เหลือดังนั้นสกทาคามีอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันเอกพีชีแต่อินทรีย์อ่อนกว่าอนาคามีปีนตรงนี้ไม่ได้แต่ต้องเก่งกว่านี้ก็เหลือแผ่นนี้แผ่นเดียวใช่ไหมล่ะนี่วิเคราะห์ให้ดูนะถูกไหมนะเนี่ยดังนั้นที่เกิดของสกทาคามีที่วิญญาณังจะไปปฏิทิตังแสงจะพุ่งไปหาฉากสิ่งที่ละได้แล้วคลายได้แล้วเนี่ยมันจะกลับไปไหมเพราะระดับอริยบุคคลจะเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมในเมื่อเขาเก่งกว่าโสดาบันเอกพีชีพบมนุษย์คราวเดียวไม่ควรได้ภายใต้กามธาตุ
ภายใต้กามธาตุกามอันซามกามปานกลางกามปราณีตการละกามสามระดับในกามธาตุนั้นควรจะละจากสูงไปต่ำหรือต่ำไปสูงล่ะก็ต้องต่ำมาสูงโดยหลักการอยู่แล้วใช่ไหมกามของเดรัจฉานอยากได้ไหมล่ะไม่อยากได้นะตัวกังสลกะกินมูดคูดอยู่แล้วมันบอกอร่อยโยมอยากเอามูดคูดมากินไหมเนี่ยกามเลวเห็นนะกังสลกะมันกินมูดคูดมันโอ้กินกันใหญ่เลยหมูอร่อยมุบมับมุบมับมุบมับใช่ไหมเนี่ยกามเลวเราอยากกินไหมล่ะสุนัขเคยเห็นสุนัขกินอุจจาระไหมเคยเห็นนะมันก็อร่อยไม่โอ้โหเราโอ้โหมันกินได้ยังไงอ่ะนี่กามเลวเห็นนะเนี่ยเจอซากศพอะไรคุยใหญ่เลยสุนัขจิ้งจอกนี่คุยซากศพเนี่ยกัดกินสุนัขกินซากตายพวกไฮยีน่าอะไรเนี่ยนะสุนัขป่านะเราเห็นเราก็ไม่อยากได้ เราก็มากินข้าวอาหารคือคำข้าวนะแต่เป็นหมูเนื้อไก่ข้าวอะไรต่ออะไรแต่เทวดามาเห็นเรากินโอ้โหนะไม่ได้เรื่องเลยนะไม่อยากได้ใช่ไหมพระเจ้ายังยกมาเลยว่าโอ้ถ้าเทวดามาเห็นเธอได้กามของมนุษย์ไม่อยากได้ไหมไม่อยากได้นะดังนั้นระดับของคนที่เก่งที่สุดของโสดาบันเนี่ยคือมนุษย์คราวเดียวแล้วมันจะหมดแล้วจากมนุษย์น่ะแล้วสกทาคามีผู้ที่เคลื่อนจากตำแหน่งที่ลอยตัวอยู่เนี่ยเริ่มเข้าหาฝั่งเนี่ยมันควรจะตรงนี้ไหมล่ะใช่ไหมก็ในเมื่อตรงนี้อนาคามีคือยืนเหยียบฝั่งตรงนี้คือลอยตัวอยู่คือโสดาบันและยังไม่เคลื่อนไอ้ตรงนี้ไงคือกำลังเคลื่อนนี่มันก็เหลืออันเดียวนั่นนี่ใช่ไหมเหลือแผ่นเดียวนี่ใช่ไหมเอกฉันท์ไหม ใต้ศาลามานี่เอกฉันท์ไหมใคร ใครสามารถยกพระสูตรมาแย้ง เนี่ยเหลือตัวเนี้ยคิดว่าสกทาคามีเหลือกามอันเป็นทิฏฐิที่ยังละไม่ได้หน่อยเดียวนะก็เลยต้องมาเกิดตรงนี้ แล้วก็คราวเดียวเพราะขนาดโสดาบันที่เก่งที่สุดคือเอกพีชียังหนึ่งคราวเลยสกทาคามีเกินหนึ่งไม่ได้ละหลุดจากโสดาบันเอกพีชีพวกเนี้ยหนึ่งหมดเลยนะอนาคามีก็หนึ่งสกทาคามีก็หนึ่งเห็นนะแล้วก้อนอนาคาเนี่ยคือตัวนี้ตัวรูปอรูปเนี่ยนะรูปอรูปที่บอกอรูปได้ด้วยเพราะอะไรเพราะพวกที่ได้สดับเนี่ยแล้วทำสมาธิอรูปได้เขาจะผุดเกิดที่เดียวแล้วปรินิพพานที่นั่นยังไงเขาต้องผ่านอนาคาที่นั่นแม้ตอนที่เขาไปผุดเกิดเขาจะเป็นแค่ภควโตปนะสาวโกก็ตามเป็นอริยสาวกผู้ได้สดับนะพระพุทธเจ้ายังไม่บอกว่าเป็นอะไรเป็นแค่อริยสาวกผู้ได้สดับแต่เมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วปรินิพพานจากอริยสาวกผู้ได้สดับจนก่อนสิ้นอายุไขยังไงก็ต้องผ่านผู้สิ้นสังโยชน์5จริงไหมแต่ไม่รู้ว่าจะจิ้มตอนอายุเท่าไหร่เพราะสุดท้ายต้องเป็นอรหันต์ปรินิพพานนั่นนะดังนั้นสูงจากโสดาบันเอกพีชีหนึ่งหมดเลยหนึ่งคราวอันนี้ก็หนึ่งคราวแต่หนึ่งคราวของคนนี้คือธาตุปานกลางธาตุปราณีตหนึ่งคราวของคนคนนี้มันก็เหลือภพเดียวมันจะหนีไปไหนเนี่ยนะก็คือเทวดากามภพเหลือแต่เทวดากามภพอันเดียวเห็นไหมชัดไหมอย่างนี้
รอเสียงเชียร์ นะฮะอย่างนี้ง่ายไหมชัดไหมเพราะอันนี้เราเพิ่งเจอใหม่นะเนี่ยอันนี้เราเพิ่งเจอใหม่นะว่ากามธาตุเนี่ยถูกแบ่งเป็น3เลเวลนะหีนากามามัชฌิมากามาปณีตากามามัชฌิมากามากับปณีตากามาเนี่ยถูกไปเชื่อมในเรื่องพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยบอกว่าอันนี้คือกามของมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์เราก็ว่า2อันนั้นน่ะมันคือตัวนี้ใช่ไหมก็คือกามปานกลางกับกามปราณีตเอาว่าปานกลางเนี่ยสมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเอาปราณีตก็ได้มันมีกามอะไรปราณีตกว่ากามอันเป็นทิพย์ไหมล่ะมันก็ไม่มีแล้วอ่ะมันตันแค่นี้แล้วอ่ะใช่ไหมเพราะชนเพดานตรงนี้คือหมดกามใช่ไหมเพราะผืนนานี้คือหมดกามนั้นตรงนี้ก็ต้องเตี้ยจากหมดกามก็ต้องเป็นกามอันเป็นทิพย์ก่อนจริงไหมมันก็คือกามปราณีตนั่นเองใช่ไหมก่อนที่จะหมดกามก็ต้องกามปราณีตก่อนดังนั้นเมื่อพระเจ้าแบ่งกามอันเป็นทิพย์มันก็ชนตรงนี้แล้วอ่ะนั้นกามอันเป็นทิพย์ก็ต้องคือกามอันปราณีตนั่นเองนะคือปณีตากามมาแล้วหล่นจากปณีตากามมาหล่นจากเทวดามันก็เหลือมนุษย์น่ะใช่ไหมดังนั้นในกลุ่มของมนุษย์ก็เป็นมัชฌิมากามาพอต่ำกว่ามนุษย์ก็เอาไปเลยกามันซามนะประมาณนี้เป็นเทวดาคราวเดียวใช่เป็นเหลือเทวดาคราวเดียวละถ้าจะเรียกว่าสูตรเชื่อมเทวาอิมานใช่คือต้องเป็นเทวดาใช่ไหมสกทาคามีโหติสกทาคามีโหติแปลว่าได้เป็นสกทาคามีโหติสกิเทวะอิมังโลกังอาคันตวาดังนั้นสกิเทวะอยากจะแปลคราวเดียวก็ไม่เป็นไรอยากจะแปลว่าเทวดาคราวเดียวก็ไม่เป็นไรนะเพราะแม้จะแปลทั้ง2อย่างถ้าไม่ใช้องค์ประกอบของพระสูตรอื่นมาก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีถูกต้องไหมเพราะถ้าคุณใช้พระสูตรเดียวนะอันเนี้ยถามว่าตอบได้ไหมว่าคำว่าคราวเดียวของคุณเนี่ยมาตรงไหนไม่มีทางตอบได้จะต้องตอบได้ด้วยพระสูตรอื่นอยู่ดีนะนั้นก็ต้องเอาพระสูตรอื่นมาตอบคือสังโยชน์เขาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่อะไรที่ยังเหลือและไอ้ที่เหลือเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นกี่ระดับนี่ต่างหากที่ต้องเอามาเคลียร์ใช่ไหมก็จะไม่เกี่ยวกับคำว่าสกิเทวะที่นั่งถกเถียงกันไม่ต้องเอามาถกละไม่เกี่ยวละเพราะคำถามไม่ได้ถามว่าสกิเทวะแปลว่าอะไรถามว่าสกทาคามีไปเกิดที่ไหนไปเกิดที่ไหนที่เกิดของเขาคือตรงไหนดังนั้นที่เกิดของเขาคือต้องถามว่าตรงไหนที่เขาละได้ตรงไหนที่เขาไปเกิดไม่ได้ตีกรอบก่อนตีกรอบที่เขาไปเกิดไม่ได้คือนรกกับเนรชานเปรตวิสัยกามซามนะสมาธิระดับปริปูรกาลีไปเกิดไม่ได้รูปภพอรูปภพพวกนี้ต้องปริปูรกาลีต้องตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปดังนั้นก็เหลือ2อันนี้ใช่ไหมกามมนุษย์กับกามอันเป็นทิพย์กามมนุษย์โสดาบันเก่งที่สุดคือเอกพีชียังเหลือแค่1คราวนะสกทาคามีคุณก็ต้องมีกำลีกำไรมากกว่าเอกพีชีแล้วคุณกำลังเป็นคนที่ว่ายเข้าหาฝั่งว่ายเข้าหาฝั่งเนี่ยคือว่ายเข้าสู่สกทาอนาคามีก่อนคือยืนเหยียบที่ตื้นน้ำยังไม่เสด็จแล้วถึงจะพ้นขึ้นเป็นอรหันต์นะคือเป็นพราหมณ์ยืนอยู่บนบกดังนั้นเขากำลังว่ายเข้าหาความไม่มีกามถูกต้องไหมจากมนุษย์คราวเดียวกามของมนุษย์เขากำลังว่ายเข้าหาความไม่มีกามดังนั้น
สิ่งที่เขาเหลือที่เขาจะผ่านคือแถบนี้แถบเดียว ก้อนนี้ก้อนเดียวเท่านั้นที่เขายังเหลือที่เขากำลังว่ายน้ำข้ามมาสู่ความไม่มีกามจริงไหมล่ะเอาชัดๆช้าๆชัวร์ๆด้วยถูกต้องทำลายสองตัวนี้ทำลายสองตัวนี้ทำลายทั้งราคะโทสะโมหะเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มก้อนห้าพระเจ้าไม่ได้จัดสกทาคามีอยู่กลุ่มก้อนสามละใช่คือจัดอยู่กลุ่มก้อนสามก็ได้กลุ่มก้อนห้าก็ได้ถ้าจัดอยู่กลุ่มถ้าจะเอากลุ่มก้อนสามมาต้องเพิ่มราคะโทสะโมหะตนุตตาก็คือผอมบางเบาบางลงแต่ถ้าจะจัดกลุ่มก้อนห้าต้องบอกว่ายังทำลายก้อนห้าไม่เกลี้ยงถูกไหมทำลายไปได้แค่สามยังทำลายห้าไม่เกลี้ยงก็ถูกต้องไงโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปปหินานิใช่ไหมส่วนผู้ที่ทำลายเกลี้ยงโอรัมภาคิยานิห้าเบื้องต่ำปหินานิเกลี้ยงทำลายสิ้นอากนิษฐาโดดไปชั้นที่ห้าของสุทธวาสข้ามอีกแล้วข้ามไอ้สี่ชั้นนี่ไปอีกเห็นไหมรับรองเฉพาะอากนิษฐาดังนั้นแสดงว่าสี่ชั้นเนี่ยก็ยังห้ายังไม่เกลี้ยงนะห้ายังไม่เกลี้ยงแต่อะไรเกลี้ยงกามโยคะวิสังยุตโตซึ่งพระองค์ก็เรียกแล้วว่าเป็นอนาคามีในพระสูตรบุคคลสามจำพวกในโลกเห็นนะดังนั้นห้ายังไม่เกลี้ยงก็หล่นมาตรงนี้แล้วตรงนี้ถูกเรียกว่าอะไรเพราะว่ามันต้องเหนือกว่าสกทาคามันก็คืออวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสีใช่ไหมซึ่งพวกนี้ก็คือกามโยคะวิสังยุตโตพลากแล้วจากเครื่องผูกในกามแต่ยังเหลือเศษพยาบาทอีกหนึ่งนะตัวที่ห้าซึ่งจะมาเต็มเปี่ยมตรงชั้นที่ห้าอากนิษฐาซึ่งเกลี้ยงห้าข้อเกลี้ยงปัญจนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริกยาอยู่กลุ่มเดียวกันเห็นนะอย่าลืมว่าคนที่ยกพระสูตรว่าเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้อ้างพระสูตรพูดเองไม่เคยระบุเรื่องพระสูตรนะไม่มีพระสูตรและคนที่บอกตรงนี้มาจากสาวกภาสิทธ์นะและเป็นสาวกภาสิทธ์ที่ไม่ได้อ้างพระสูตรใช่ไหมแค่เหลียวมองใช่เป็นมนุษย์เพราะว่ายออกจากตำแหน่งเดิมสูงสุดของโสดาบันนะคือเอกพีชีแต่สกทาคามีเคลื่อนตัวออกจากจุดสูงสุดของโสดาบันจุดสูงสุดพีคสุดของโสดาบันเอกพีชีคือมนุษย์คราวเดียวแต่นั้นเขาเคลื่อนตัวออกมาเนี่ยเพื่อความเป็นอนาคาเพื่อมาสู่ฝั่งถ้าเท้ายืนเหยียบฝั่งคืออนาคามียังไม่เสด็จน้ำด้วยนะแค่เท้ายืนเหยียบฝั่งเห็นนะดังนั้นสิ่งที่เขาเคลื่อนตัวมาเนี่ยควรจะเป็นกามอันเป็นทิพย์ไหมล่ะเหลือเศษแค่นี้อันเดียวใช่ไหมนี่แหละเชิญอย่างโสดาบันเนี่ยก็มีโสดาคามิมักใช่ไหมครับโสดาคามิผลใช่ไหมฮะสกทาโสดาบันน่ะเหรอครับไม่เราพูดอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลแล้วก็โสตาปัตติผลเพราะบาลีใช้อย่างนี้ดังนั้นนะครับสกทาคามีก็พระพุทธองค์ ก็มีผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผลกับและก็สกทาคามีผลครับดังนั้นพอเขาได้เอกพีชีปุ๊บเนี่ยเขาก็
ถ้าเดินต่อทันทีเลยมันก็เข้าผู้ปฏิบัติเพื่อให้ได้สกทาคามิผลใช่ไหมครับ แต่ยังไม่ได้ผล ฮะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเทียบเคียงได้ว่าเขากำลังเดินเข้าหาฝั่ง เดินเข้าหาฝั่ง แต่ที่แน่ๆเรายังไม่ คือ เจ ว่าย พระสูตร ว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ครับ แต่การว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ต้องเคลื่อนจากตำแหน่งเดิมไหมประเด็นนี้สำคัญต้องเคลื่อนจากตำแหน่งเดิม จริงไหม ครับ เพราะว่าทั้งโสดาและสกทาคาถอยหลังกลับไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียวด้วย เดินหน้าอย่างเดียว ด้วยสังโยชน์ที่ลดลง ถูก ามลำดับ ต้องสังโยชน์ต้องลดลงตามลำดับ และย้อนกลับไม่ได้ใช่ไหมและความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอน นี่หลักการตรงนี้ก็ต้องชัดด้วยดังนั้นย้อนกลับไม่ได้ ทีนี้ข้อสงสัยผมติดนิดเดียวครับอาจาร อื ย์ ม ก็คือ พระองค์ยังไม่ชี้ชัดหรือว่าเราอาจจะยังไม่เจอพระสูตรนะครับ ว่าสกทาคามิผลเนี่ยตัดแบ่งณจุดใดนะฮะถึง นี่ไง จะเรี นี่ ย ไง ว่าผล ก็กำลังบอกให้ฟัง แล้วสิ่งที่บอกให้ฟังเนี่ยมันประกอบด้วยเหตุผลไหมมันประกอบด้วยเหตุผลไหมล่ะเราต้องมาบอกกันตรงนี้ว่า หรืออันนี้ไม่ประกอบด้วยเหตุผลเลยครับนะตรรกะไม่มีเลยนะมันก็เป็นตรรกะมันเหลือก้อนนี้อ่ะก้อนนี้ที่ยังไม่พูดถึงเลยอ่ะจริงไหมเพราะมันกำลังเข้ามาสู่เพดานคือตรงนี้ คือไม่มีกาม จากอันนี้คือก้อนกามกับก้อนนี้ไม่มีกาม ในก้อนกาม3ระดับ ระดับนี้ไม่มีแน่นรกกับเนรชานเปรตวิสัยใช่ไหม ครับ ด้วยคุณสมบัติสังโยชน์ที่เขาไปไม่ได้แล้ว ครับ เห็นนะก็เหลือ2อันนี้2อันนี้เก่งที่สุดคือใครเอกพีชีต้องมายืนอยู่ปลายตรงนี้แล้วปลายแถวละปลายแถวของมนุษย์ละ รอยต่อที่จะเข้า ร้ สู่ อย เท ต่อ วโลก ถูกต้อง ครับ รอยต่อที่จะขึ้นเทวโลกละใช่ไหมถามว่าโสดาบันที่มาอยู่เทวโลกเป็นปรนิมสูงมีไหมมีอาจจะมีก็ได้ แต่ภายใต้การมีมันก็ไม่ได้ต่างกับปุถุชนที่มันได้พรหมกายิกาอาภัสระเขาก็สูงได้นะแต่ความสูงตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาพูดกันเรื่องการละสังโยชน์นะแต่มันเป็นตำแหน่งสูงของอัตภาพที่เขาได้ ถูกต้องไหม ครับ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องการละสังโยชน์การที่มาอยู่ในปารนิมเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องละ สังโยชน์ยัง สังโยชน์ได้ ครับ ปุถุชนยังมีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นโสดาบันสักกตุปรมังที่7คราวเนี่ยก็อาจจะวนอยู่ในกรรมภพระหว่างเทเวจามนุษย์ ก็ เสจา ไปได้หมด ไปได้ อะ หมดนะครับ เนี่ยคือมนุษย์บ้างเทวดาบ้างแล้วเทวดาก็ปารนิมก็ไปได้ แต่ไปด้วยทานกับศีลอ ไปด้วยทานกสินก็ยังไปได้ไงถูกต้องไหม แต่ว่าสังโยชน์ยังไม่เริ่มทำข้อ4ข้อ5ดังนั้นเขาก็วนกลับมามนุษย์ ถูกต้อง จนครบ7คราวถึงจะเข้าสู่ข้อ4ข้อ5ถูกไหมครับ แล้วก็ละจนได้เป็นอรหันต์ ครับ ก็ต้องวนกลับมา จะเป็นเทวดาจะเป็นมนุษย์ก็ตาม ถึงคุณมาเป็นเทวดาคุณก็มีเทวดาที่ยังไม่คิดจะพลากจากกาม เพราะคุณแค่ลอยตัวอยู่ คุณไม่ได้ว่ายเข้าหาฝั่งถูกต้องไหมไม่ได้คิดจะทำลาย คือน้ำซัดมาแต่ก็โดนซัดกลับ โสดาบันไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปปหินานิถูกจัดกลุ่มคือสกทาคามีคือบุคคลแรก ถ้าใช้สังโยชน์แบบนี้เป็นตัววัด ครับ สังโยชน์ตัววัดแบบนี้ใช้3ตัว คือใช้ก้อน5ว่าก้อน5เนี่ยทำลายเกลี้ยงไม่เกลี้ยงนะก้อน5ทำลายไม่เกลี้ยงสกทาคามี ก้อน5ทำลายเกลี้ยงอากนิฐานะแล้วก็มาเป็นก้อนบนเลย โดยแบ่งก้อนบนออกเป็น2คืออุปติปฏิลาภิการนี้สัญโยชนานี้กับภวะปฏิลาภิการนี้ถูกต้องไหม ครับ 2อันนี้เป็นก้อนบนแล้วเพราะก้อน5หมดไปแล้ว2อันนี้ถึงแม้จะไม่บอกว่า2อันนี้คือก้อนบนก็ต้องเป็นก้อนบน เพราะ5ต่ำหมดแล้ว ใช่ไหมดังนั้นบางทีผู้สร้างไม่ได้บอกไปคุณก็ต้องรู้ เพราะว่าก้อนนี้ดับสนิทไปแล้ว ก็เหลือก้อนนี้5เบื้องสูง อุทธัมภาคียสังโยชน์ถูกต้องไหมนั่นแหละ ขอบคุณครับ สกทาคามีเหรอต้องสตาร์ทจากไหนใช่ไหม
ก็ต้องเลยจากตำแหน่งที่โสดาบันเก่งที่สุดเคยยืนอยู่ใช่ไหมต้องเลยเพราะเขาเลยมาหาการสิ้นกามไงใช่ไหมเมื่อเลยมาหาการสิ้นกามสิ่งที่ขวางเขาอยู่คืออะไรกามอันเป็นทิพย์ที่ขวางเขาอยู่สิ่งที่ขวางเขาอยู่นะเพราะเขากำลังจะมาการหมดจากกามแล้วจุดที่เขายืนอยู่ที่เขาเก่งที่สุดคือกามของมนุษย์ซึ่งเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่ขวางอยู่คือกามอันเป็นทิพย์เหลือก้อนนี้ก้อนเดียวที่ขวางพระสูตรที่บอกว่าเท่ากับไม่มีโสดาบันเอกพีชีกับสกทาคามีไม่มีเท่ากับไม่เท่ากับเมื่อไม่เท่ากับมนุษย์หนึ่งต่อมนุษย์หนึ่งก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมเพราะไม่มีที่ตรัสไว้ว่าสกทาคามีเท่ากับโสดาบันเอกพีชีให้เก่งสุดด้วยโสดาเอกพีชีก็ไม่มีแต่บอกว่าสกทาคามีเป็นผู้มีอินทรีย์ห้าแก่กล้ากว่าโสดาบันโสดาปัตติผลอันเนี้ยมีและอุปมาก็ชัดเจนว่าว่ายน้ำเข้าหาฝั่งโดยที่โสดาบันยังไม่ว่ายโสดาบันแค่ลอยตัวอยู่แล้วก็มีคำว่าเห็นแจ้งเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นแจ้งคือเห็นฝั่งแต่ยังไม่อยากละจึงไม่อาจจัดโสดาบันเอกพีชีเข้ามาสู่กลุ่มโอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปปหินานิได้ต่ำที่สุดที่พระเจ้าจัดจึงต้องเป็นสกทาคามีที่เราสงสัยว่าทำไมไม่จัดโสดาบันด้วยเข้าใจไหมถูกต้องไหมเอาคลิปนี้ไปฟังอีกทีไปไหมใช่ไม่งั้นต้องเกี่ยวโสดาบันมาด้วยนี่ไม่เกี่ยวโสดาบันคุณยังไม่เกี่ยวอย่างคุณยังเพลิดเพลินในกามไม่ว่าการเนื้อนอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงคุณก็นอนไปสินะถูกต้องกามคุณของมนุษย์หรือกามอันเป็นทิพย์ก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ก็คืออยู่ก้อนนี้ยังอยู่ในกามธาตุแต่กามธาตุในส่วนกามันซามไม่ใช่โสดาบันก็ต้องไม่ใช่นะโสดาบันก็เทเวจามนุเสจาก็แกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่คิดทำลายกามนะพยาบาทก็อย่าง 4-5 อย่างเพราะถ้า 4-5 ใช่บุคคล4จำพวกต้องเกี่ยวโสดาบันมาด้วยแต่พระเจ้าไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่สกทาคาใช่ไหมอันเนี้ยโยมจะวิเคราะห์ได้โยมต้องรู้เรื่องอนาคามาก่อนจริงไหมถ้าไม่รู้เนี่ยตรงนี้ก็เปิดไม่ออกถูกต้องไหมมันเหมือนเป็นสเต็ปเหมือนกันนะเหมือนเป็นสเต็ปถ้าโยมไม่รู้ตรงนั้นตรงนี้ก็เปิดไม่ชัดท่านพูดไม่น้อยไงก็ต้องเอาจากอนาคาเอาจากตรงนั้นตรงนี้มาเป็นตัวตัดกรอบตัดออกไปเหลือตรงไหนเหลือแค่นี้ที่ขวางเขาอยู่นิดเดียวนี่พระศาสดามาตอบคำตอบถูกต้องจะไม่มีบอกว่าพระสูตรแวดล้อมใช่ไหมซึ่งในมิคสาลาก็บอกว่าที่มิคสาลาบอกว่าพระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าพ่อนางกับเพื่อนพ่อนางเนี่ยไปเกิดที่เดียวกันคือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตนะแต่อาจจะมีคนที่บอกว่าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้พูดตรงๆเป็นการพูดของมิคสาลาพูดของมิคสาลาเป็นการพูดของพระอานนท์เพราะพระอานนท์ทวนคำของมิคสาลาให้พระพุทธเจ้าฟังถ้ามิคสาลาพูดผิดในประเด็นของสกทาการไม่เกิดพระเจ้าก็ควรจะแย้งแต่พระเจ้าตำหนิมิคสาลาว่าเป็นพรานปัญญาทึบนะไม่ได้เรื่องเนี่ยตถาคตเป็นใครมิคสาลาเป็นใครเนี่ยในประเด็นไหนในประเด็นที่มิคสาลาสงสัยว่าคนสองคนสร้างเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันมันจะไปเกิดที่เดียวกันได้ยังไง
ซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่เรื่องยากเลยขนาดพรหมกายิกาก็ยัง3เหตุปัจจัยเลยใช่ไหมสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน3อย่างยังไปที่เดียวกันเลยใครรู้ว่าตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทราบใช่ไหมนี่แหละเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยแก้มิคสาลาตรงนี้ไม่ได้แก้ว่าสกทาคามีนะไปอยู่กายชั้นดุสิตไม่ได้แก้ตรงนั้นแก้ตรงที่ว่าสร้างเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันเนี่ยคนหนึ่งทำเลวคนหนึ่งทำดีนะแล้วมันไปที่เดียวกันไปความเจริญไม่ไปทางเสื่อมท่านก็เอาที่เดียวกันนี้คือไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะมาเป็นตัวยืนพื้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยทุศีลคนนี้มีศีลคนนี้ราคะกล้าคนนี้มักโกรธคนนี้ฟุ้งซ่านแต่ไปทางเจริญกันทั้งหมดเพราะสุตตะนะเขากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเห็นนะรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลบุคคลนี้ย่อมไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมนี่สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมทนาสาธุ